ส่วนกระเป๋าขนาดใหญ่ของทานให้วางไว้จุดวางกระเป๋าขนาดใหญ่ที่ทางรถไฟกำหนด女士们、先生们，请您将行李物品。จังเลยมาถึงราคามาถึงแล้วจ้าที่นี่คือสถานีรถไฟฟ้าเวียงจันทร์จะเดินทางไปหลวงพระบางนะคะตอนนี้เขามาในเมืองพันตัวเขามาเร็วไปขึ้นรถไฟฟ้าตื่นเต้นรถไฟฟ้าไปหลวงพระบางค่ะนี่ก็จะเป็นเราจะรอเที่ยวต่อไปนะครับอันนี้ก็นี่นะคะสาวอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าเวียงจันทร์สปป.ลาวนะคะนี่เขามาทางในแล้วแอร์เย็นสบายมาชมกิจการดาวคอฟฟี่เป็นกาแฟที่ขึ้นชื่อของประเทศลาวเย็นปันได้เป็นเงินฟูจิโน่เอาคาปูเย็นเย็นนี่ไปหวานน้อยคาปูเย็นมาคาปูเย็นหวานน้อยปกติ60เลยใช่ไหมยังให้น้องสาวเบานั่นเด้อให้น้องสาวเบานั่นเด้อเอาไปเกี่ยวช่อง2 ช่องเด้อช่องสาวน้อยเมืองสว่างช่องสนองลิ้นเงินชาแนลสาวน้อยเมืองสว่างศิลปินเป็นนักจัดรายการแล้วก็หาเลาะหาเล่นหาท่องเที่ยวน้องสาวซื้อหยังสาวยังเกาะทิพแมวเนี่ยทิพแมวเนี่ยเด็กอันนี้38,000จ่ายไปแล้วจ่ายแล้วไปยังไงเราในเซเว่นผมไม่เคยต้องอันจะลองที่ไหนไม่ได้ดูจังเลยเนาะนี่เล่นจันเล่นของไทยจำลองอะไรมาลำอยู่เมืองเราลำใส่ลำอยู่อันสกลนครสารคามแล้วคนกดติดตามไหมน้องไหมเลยน้องยังจ้ะเปรี้ยวน้องเปรี้ยวเลยเปรี้ยวยินดีที่หัวใจโดยสาวในเมืองสวรรค์อันนี้หมอลำก่อนประยุกต์จำลองลิ้นเงินใช่ไหมมันเป็นหมอลำของออกทีวีอยู่จ้ะออกทีวีช่องที่โฆษณายาช่องผู้จ้ะออกจะได้อยู่น้ำจ้าขอบคุณค่ะใจไปเลยจ้าครับสาวน้อยเมืองสว่างเป็นสั่งกาแฟกาแฟดาวว่าเป็นกาแฟเกาหลีเด้กาแฟดาวที่สถานีรถไฟฟ้านครหลวงเวียงจันทร์ครับรอบรถตอนนี้รถมาแล้วครับขบวนที่เขาจะถึงมาแล้วทีมงานของเขากับพี่พีดีมาเซรีน้องสาวคนสวยน้องเวนดาแล้วก็อาจารย์สาวน้อยเมืองสว่างครับไปที่นครหลวงไปนครไปหลวงพระบางสักครับเป็นรถจากสถานีเวียงจันทร์จะไป
ที่หลวงพระบางครับเป็นนครหลวงแข่งหนึ่งด้วยกันนะครับในกระไดตอนนี้กำลังเข้าแถวครับนี่คือบรรยากาศทางในที่สถานีเวียงจันทร์ครับรถไฟฟ้าความเร็วสูงที่นักท่องเที่ยวต่างชาติหลายเพราะว่าสิเป็นสาวมาจากเยอรมันจากอังกฤษแล้วก็ทางจีนสิครับพี่น้องเป็นเวียดนามนะครับพี่น้องหลายๆต่างประเทศมาพี่น้องเข้ามาเที่ยวในสปปลาวตอนนี้ออกจากสถานีมากับสุขึ้นรถกันทีมงานเข้าหลายก็เป็นรถตอนนั้นตู้หนึ่งตู้สองตู้สามตู้สี่ตู้ห้าครับตอนนี้เขากำลังจะเป็น นี่สิไม่ขึ้น ร ร ถ ถ ไฟ ไฟ ฟ้าจากสถานีสถานีเวียงจันทร์จะไปที่หลวงพระบางครับทีมงานจะไปตัวเป็นเนาะจะเข้าจะไปท่องเที่ยวท่องเร็วรถไฟฟ้าสูงจากเวียงจันทร์นี่เขาจะต้องพาที่ท่องเวียงครับสถานีท่องเวียงเขาก็จะเบิ่งบรรยากาศสองข้างทางบรรยากาศเพราะว่าสวยพี่น้องบรรยากาศการเดินทางโดยรถไฟฟ้าแถวเวียงจันทร์เหมือนกับภาคเหนือเข้าครับแถวเหมือนกับคนนั้นบรรยากาศเหมือนกับไปห้องสอนครับตอนนี้ทีมงานขึ้นมาบนรถแล้วครับกันขึ้นมาที่ตู้รถไฟฟ้าครับ เติมขันถึงของบนน้ำให้ได้เพียงสำหรับเจาะน้ำขั้นบน ช่องจำลอง และ ได้ เครื่ เงิ อง น อื่น สาวน้อยเมืองสว่างนั่งกับผู้สาวที่จะเดินทางมาจากเยอรมันครับ ๆตัวทานเพื่อบ่ให้ สาวเยอร ตก มั ใส่ น คนอื่นได้หาปาน กำลังสปีก ส่ว อั น งก ก ฤ ระ ษ เป๋า กั ข น นา ค ด รับ ใหญ่ เนาะ ของทานให้วางไว้ สาวน้อยเมื จุ อง ดวาง ส กระ ว่าง เป๋า มาจากเยอรมัน ที่ทางรถไฟ เป็น กำหน เที่ยว ด หลวงพระบาง 女士们、先生们，请您将行李物品 นี่รถกำลังออกนะครับ ห้ามสูบยาอยู่ในขบวนรถ รถมาแล้ววันนี้รถกำลังออกครับพี่น้อง ขอให้ท่านผู้โดยสารให้ความร่วมมือด้วย ขอขอบใจ รถไฟฟ้าความเร็วสูง 欢迎 จาก 乘坐动 น 车 คร 组 หล 列 วง 车 เวีย 旅 งจัน 行 ทร์ 列 จะ 车 ไป 乘 วัง 务 เวียงจะผ่านวังเวียงแล้วก็ไปที่หลวงพระบาง 停车， ครับนี่คือบรรยากาศสองข้างทาง 动车组列车上严禁吸 ภาพ 烟， ที่สวย 请 งาม 旅 ครับ 客 พี่น้อง 们予以配合，谢谢。 เพราะว่าแถววังเวียงเนี่ย สาร มี ให้ ฮอต ค หม วา อ ม ก ร่วม พี่ มื น้ อ อง ด้วย ขอ มัน ขอบ จะ ใจ มีหมอกพวกนี้เราเดินทางกัน 女士们、先 มัน 生 จะ 们， สวยงามคือสมคำเล่า ซึ่ง ลื จะ อ เฮ็ ไหม ดให้ขบวนรถไฟลุก เขา ควา นั่ง ม อ ไว ยู่บนที่ หรืออาจเฮ็ดให้หยุดการเดินทางแบบสุดเสื่ออันจะเป็นผลกระทบต่อความปลอดภัยของทุกๆทาง ขายนั่นแหละพี่น้อง ห้าม มา สูบ ขาย ยาอยู่ในขบวนรถ EMU อย่าง บน เด็ด รถ ขา ก็ ด มีขายแบ ขอบ ให้ น้ ท่านผู้โดยสารให้ความ ขนมนมเนย ด้วยขอขอบใจ ำที่บริเวณ ทางบรรดาทานเดินทางพักรถไฟ ไฟฟ้าความเร็วสู EMU ง พนักงานจู้รถไฟ นค ข ร อ หลวง แจ้ง เวีย ให้ งจั ทาน น ทร์ ทรา จะ บ ไป ว่า หลวง การ พ สู ระ บยา บาง ภาย ครับ ในรถไฟ จะเฮ็ดให้ บรรยากาศสองข้างทางครับ อัคคีภัย รถเร็ว ของขบวนรถดังขึ้ คน วามเร็วกับประ ซึ่ มาง ณ จะเฮ็ดให้ขบวนรถไฟลุกความไว หรือ 170 อาจเฮ็ดให้หยุดการเดินทางแบบสุกเสริญ ต่ออันจะ ต่อ เป็นผลกระท ชั่ว บ โมง ต่อความปลอดภัยของผู้ทุกทาง 160 กิโล ห้ามสู ต่อบ ยา ชั่วโม อยู่ ง ในขบ ป วน ระมาณ รถ นี้ EMU อย่างเด็ดขาดขอให้ท่านผู้โดยสารให้ความร่วมมือด้วย ขอขอบใจ ทีนี้ครับนี่เขาเขตวังเวียงนะครับพี่น้องบรรยากาศก็ยังมีธงไฮธงหน้าอยู่เนาะพี่น้องเนาะนี่ครับนั่งอยู่บนรถความเร็วสูง มีรถไฟแม้ล่าช้านะครับที่นั่งรถของทาง เวียงจะมี จับระเบียบการของเส้นทางรถไฟ มีหมอกครับเริ่มนะครับ ปีรถไฟสุดเสียแล้ว เริ่ม ทางจะต้อง มีหมอกครับ ทำการซื้อปีรถ เขา ไฟขึ้นไปอีกครั้ง บรรยากาศ ในเวลาออกจากสถา ทาง นี สอง โดย ข้าง ทาง ทาง โดยสารเป็นคน แล้วภูเขาก็สวย นำพนัก สว งาย นที่ยืนจุดกด เขา น้ำดี ก็ ก่อน สู ออกจากส ง ถา สู นี งบร ด้ว ร ย ยากาศสวยงาม ขอบใจ แถววังเวียง แต่ว่าทางทีมงานบริษัทวังเวียงนะครับจุดหมายปลายทางของเราคือ 安教铁 หลวง 路 พ 回 ระ 家规 บา 定 งครับ
ครับ 丢失车票需要另行购票 สีมาแวะ 在 วัง 乘 เวียง 车 เนาะ 途中包括好途中的车票可以凭着数站口 คือ ข้า นี่ ง ค ห รับ น้าของตู้รถไฟ จะมีอุโมงค์ครับ ตามทิศที่กำลังมุ่ง ครับนี่เวลา สำหรับผู้โดยสารที่จะลงรถกรุณามายืนรอถ่าอยู่ประตูทางออกที่อยู่ทางหน้าของตู้รถไฟตามทิศที่กำลังมุ่งหน้าไป เพื่อเกี่ยมลงรถ ผ่านวังเวียงแล้วก็ ส่วน จะ ประ ไป ตูด้านหลังของตู้รถไฟเน้นใส่สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นรถ เป็นธรร เนื่ ม องจา ชาก ติ การ ข จ อ อง ดรถอยู่สถานี มีเวลาที่ ส สั้น ปปลาว ท่านยังบ่ฮอดสถานีเป้าหมายของท่านกรุณาอย่าลงรถ ก็ เพื่อบ่ให้เป็นผลกระทบต่อการเดินทางของท่าน ที่เป็น ขอขอบใจที่ ธรรม ท่านให้ ชาติ ความร่วมมือ สวยงามดอกทองเนาะครับ บรรดาทานยิงและทานทราย สถา ข นี บวนรถไฟใกล้จะเข้าจอดที่สถานีแล้ว ผู้โดยสารที่จะลงรถกรุณาเก็บเงินกระเป๋า และเครื่องติดตัวของท่านให้ดีกวดกาอย่างละเอียดอยู่สั้นวางกระเป๋า และบนคอก็เครื่องว่ายังมีเครื่องติดตัวของท่านลงเรือบ่ จริงๆพี่น้องเอ้ย โดยเฉพาะแมนเครื่องขนาดน้อยของท่านกรุณาให้สั ไกล ง ๆ เก เนี่ย ต ว่า ดี ไกล ๆก่อน ๆเนี่ย จะล คื ง อ ร ภู ถ เขาดิครับพี่น้อง 女士 อัน 们 นี้ไกลๆที่เฮาเรือเห็นนะครับ อันนี้คือนักท่องเที่ยวล่อขึ้น รถไฟความเร็วสูงจากสถานีวังเวียงจากไปหลวงพระบางครับ Ladies and เดี๋ยว gentlemen, ขึ้นมาเลยครับ we are arriving at Gwangyang สาว Station. น้อยก็ย่างนั่งอยู่กับ Please take สา all ว your belongings and mind the gap between the Jerman train ครับ and the platform. ที่เก่าครับ เพราะว่าจุดหมายปลายทางของเฮาคือหลวงพระบางครับมีสาวนักท่องเที่ยวสาวฝรั่งขับรถขึ้นรถแล้วรถก็ออกครับทีนี้ โดยให้หักษา ออก ไว้ จาก ใกล้ ส กับ ถา ตั นี ว วั ท่าง น เวียง เพื่อบ่ให้ตกใส่คนอื่ เรา นและหัก ก็ บาดเจ็ จุ บ ดหมายปลายทาง ส่วน ที่ กระเป๋าขนาดใหญ่ของ หลว ท่าง น พระ ให้ บาว าง ง ไว้ ซึ่ง จุด เป็น วางกระเป๋าขนาดใหญ่ที่ทางรถไฟกำหนด มรดกโลก สถานีต่อไป ของ แนน ส ส ปป ถา ลาว นี ครับ ห พี่ ล น้อง วงพระบาง นักท่องเที่ยวก็จะไปชมบรรยากาศว่า บอกด้วยวังเวียงนี่มันจะ นี่ครับ ภูเข บรรยากาศ สวย มีหมอกครับ อันนี้กำลัง จะ จะ มี อ หม อ อก ก จาก สีขนวจังหน่อยครับ จาก พี่น้อง วังเวียงภูเขาสวยมาก นี่คือแถววังเวียงครับเราจะไปที่หลวงพระบางครับ มันจะเริ่มเป็นเหมือนประเทศ กำลัง จี ออน ก แล้ว ครับพี่น้อง เป็น บรรยากาศสวยงามสองข้างทางครับนี่ครับผ่านเป็นก็คือ ถ้าดูทาง บ้า นี้ น นะ เฮา มัน นี่ จะ แหละครับพี่น้อง บอกกิโล มี โหตรง หลัง นี้ หน่อยหลังใหญ่คือกันเลยครับ บรรยากาศมีภูเขาโอ้ยไกลๆครับบรรยากาศสวยงาม เป็นธรรมชาติของพี่น้องสปปลาว หรือว่าแถววังเวียงไอ้วัดสตออันนี้ช่องจำลองเล่นเงินชาแนลเด็ดนำภาพสวยๆที่อยู่บนรถไฟฟ้าความเร็วสูง จากวังเวียง10ไปหลวงพระบางครับรถกำลังสปีดแล้วครับตัวนี้กำลังวิ่งด้วยความเร็วสูงปั๊บอันนี้ท้ายอยู่บนรถไฟฟ้าความเร็วสูงจากเวียงจันทน์ผ่านวังเวียงแล้วก็จะไปหลวงพระบางเด้อพี่น้องเด้อใส่เวลาอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงกว่าๆครับ จากเวียงจันทร์มาวังเวียง คือ มันจะประมาณ200กว่ากิโล บรรยากาศอันสวยงามอยู่บนรถไฟฟ้าความเร็วสูง นั่งรถ4 ชั่วโมง ของพี่น้องสปปลาว แค่ชั่วโมงเดียว หรือว่า ยินดีต้อนรับบรรดาทานเดินทางกับรถไฟ EMU พ พี่น้ นั อง กงา ทาน ง ตู้ เวียง รถไฟขอแจ้งให้ทานทราบว่า สปปลาวคน กา ก็ ร มา สูบยาภายในรถไฟ เที่ยวมาในเมือ จะ ง เฮ็ ไท ด ย ให้ระบบแจ้ง คนไท เตื ย อน ก็ไป อัค เที่ยว คีภัยของ ที่ ขบวนรถดังขึ้น หลวงพระบาง โดยการเก็บเงียนกองอาหาร สลั และ บปรับ น้ำ เปลี่ เส้ ยน น กัน เศษ เนาะ เหลือต่างๆไปทิ้งในถังขี้เหงื่อที่อยู่ด้านสุดทั้งสองเบื้องของตู้โดยสาร ประเทศก็คือบานพีเมืองนอกกัน 请您协助将มา กิโลเมตรต่อชั่วโมง เที่ยวไทยก็ไปเที่ยวที่หลวงพระบางครับ 并协 นี่ 助 ครับบรรยากาศสวยงามดีครับพี่น้อง สุดยอด 谢谢 ของ 您的配合。 สวยมาก บรรยากาศ Ladies and อันนี้ gentlemen, เป็นเดือน please help to put the disposable lunchbox and other waste พฤ directly ษภา into the trash can ขนาด at พฤ one ษ end ภา of หนา the แหล่งยัง carriage after บรร the ยากาศ meal ยังมีหมอกอยู่ครับ and เที่ยว to obtain clean in the วังเวียง coach. แถวหลวงพระบาง Thank you for your cooperation. มันซ่อนหลายงามนู้พี่น้อง บรรดาทานหญิงและทานทราย อันนี้ไทย ยิน อยู่ ดี ส ต้อน วย รับบรรดาทานเดิ ต น อน ทางกับรถไฟ ซี่ EMU ทุกท่าน พนักงาน เบิ่ ตู้ ง ร แล้ว ถไฟ ก็ลื ขอ ม แจ้ง กด ให้ทานทรา ติ บ ด ว่า ตามกดไลค์กด การ แช สู ร์ บ ให้ ยา พี่น้อง ภายใน เด้ ร อ ถไฟจะ ฝาก เฮ็ด ช่ ให้ อง ระบบ จำลองลิง แจ้ ก์ ง เงิน เตือน ชาแนลและก็ช่องสาวน้อยเมืองสว่าง
ซึ่งจะ เทีย เฮ็ บ ด ไป ให้ เที่ยว ขบวน ซ้าร ย ถไฟลุกความไว จะได้ ห น้ำ รื คลิ อ ป อาจเฮ็ดให้หยุด ส กาว ร ย เดินทางแบบฉุก ๆมา เฉิ ล น งเลยกัน อัน ว่า ที่ ล มี ง ผล ก็ ก จะ ระท ได้ บ มัน ต่อ จะ ค เด้ง วามปล ขึ้ อน ดภัยของ ถ้า ผู้ เขากด โดย ติด สาร ตามก็จะรู้ว่า ห้ามสูบยาอยู่ใน คลิป ข ของ บวน ช่อง รถ จำลอง ที่ ช่องสาวน้อย เด็ดขาด ลงไปปั๊บ ขอ มัน ให้ ก็จะ ทาง เด้ง ผู้ ไป โดยสารให้ความ คนติดตาม ด้วย รับรู้เนาะพี่น้อง ข เนาะ บใจ แล้วหน้าซอยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นี่เด้อช่องจำลองนี่เงินชาแนลแล้วก็ช่องสาวน้อยเมืองสว่าง 列 ครับ 车乘务组提示您，吸烟会触发动车组列车 ภู 央 เขา 报 ที่ 警，引发列 ส 车 ปป 降速 ลาว 甚至 ว่า 紧急停车 จะ ，危及 วัง 公 เวี 众 ยง 安 จะ 全。 ไปหลวงพระบางค 动 รับ 车组列车上严禁吸烟， ความสวย 请 งาม 旅 ของ 客们予以配 ธรรม 合。 ชาติ พี่น้องสปปลาวเนาะ Ladies and gentlemen, welcome aboard the high-speed EMU train. The train crew reminds you, นะ smoking will trigger the smoke alarm on the Chôm. train, causing the train ร to ถไฟเพิ่นกันเป็นรถไฟฟ้าความเร็วสูง ที่ประเทศจีนเพิ่นมาสร้างความเจริญให้พี่น้องสปปลาว แถวไอ้สุราษฎร์อะที่ภูเขาเขื่อนรัชประภา ก็ยังสปีดอยู่กับมีหมอกยังวิ่งถึงความเร็ว 160 ไม่เหมาะ รถไฟก็จะ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สงสัยจะ เจ้ามันสิหนาวอยู่เลย เข้าเขตหลวงพระบางนะครับตอนนี้บรรยากาศสวยงามทุ่งนาทุ่งภูเขามีท้องหน้ามีภูเขา ระหว่างวังเวียงจะไปหลวงพระบางครับอันนี้คือเขาเก็บบรรยากาศ see you again on ระห our ว่าง next ทาง trip. ทางที่เขานั่งไปอยู่บนรถไฟฟ้าความเร็วสูง บรรดาท่านหญิงและท่านชายขบวนรถไฟใกล้จะถึงสถานีปลายทางสถานีหลวงพระบางกรุณาปักตำนานให้อยู่ทางสื่อตรง เก็บภาพส เก็บ วย เลี่ยมตัวภาพวางเพื่อนและขาตั้งให้อยู่สภาพเดิมเมื่อ ๆคั ข น บวน เป็น รถ แบบ ไฟ นี้แส ไป ดง ถึง ว่าร ส ถ ถา มันหลอด นีก ทับ รุณาล เนาะ งรถไฟอย่างเป็นระ เรี เบีย ย บ กว่าหลอดอุโมงค์ เว เลย ลา ครับ ออกจากรถไฟ เนาะ ให้ระมัดระวัง เหมือนเอา เพื่อ หล ป้ อ อ ด ง ทั กับ นว่าไฟตกลงไปบน หลอด ราง อุโมงค์ ระหว่างรถไฟเหล็กบนยืนรถทางรถไฟ อุโมงค์มันก็ยาวๆนี่ครับ ซึ่งอาจจะได้หักบาดเจ็บ พวกเขาขอแส อุ ด โม ง งค์ ค ห วา ลาม ย ข ครั อ บบ ใจ เพราะ ที่ ว่า ทาง มัน ไส้ มี บ แต่ ริ ภู การ เขา นำร เนาะ ถ พี่ ไฟ น้อง EMU นี่เขาอีก ข แล้ อ ว ง ครับ บริษัท เขา ทา อุ ง โม รง ถ ค์อี ไฟ กแล้ว แล้วเขตจำกัด ว่าเขา ใน ทำ การ มา เดินทางในครั้งนี้หวังยังยิ่งว่าจะได้พบกับทานในการเดินทางกับพวกเขาอีกในครั้งต่อไป ระหว่างการเดินทางจาก 请 น 调 คร 至 หลวง 座 เวี 位 ยงจันทร์ 后， ผ่าน 将 วั 小 ง 撑 เวียง 杆窗帘推 แล้ว 送 ก็ 到 จะ 位。 จดหมายไปทางที่ 列车 นี่เขา Our next trip. จดหมายไปทางของเขาก็คือ บรรดาท่านหญิงและท่าน หลวง ชาย พระ ข บา บวน ง รถไฟใกล้ เมือง จะ ม เข้าร ด จอก ด โล ที่ ก ส ข ถา อง นี พี่ แล้ น้ ว องสปป ผู้โดย ลาว สารที่จะลงรถ ผู้ใด ก มา รุณาเก็บเงินกระ เที่ย เป๋าว เวียง และ จั เงิ น น ท ที่ ร์ ตัว เที่ยว ของ ประ ท่า เท น ศ ให้ ลา ดี ว กวด ต้อง การ มา อย่างละเอียดอยู่สั้นหวางกระเป๋าและบ หล น วง ขอ พ่อบางหรือว่าวังเวียง ว่า นะ ยัง พี่ มี น้อง เค เนาะ รื่องที่ ที่ ตัวของ มี ท่าน ซื้อหรือเสียงขึ้นซื้อ โดยเฉพาะเป็นเครื่องขนาดน้อยของท่านกรุณาให้สังเกตดีๆก่อนจะลงรถ 女 ร 士 ถก็ 们， จะลดความเร็วสูงมากลงมั่งแหละครับ สงสัยจะเข้าสถานีหลวงพ่อบางแล้วครับตอนนี้นี่คือบรรยากาศสวยงามๆอันงามจากช่องจำลองเล่นเงินเก็บภาพฝากตอน FC ช่องจำลองเล่นเงินและก็ช่องสาวน้อยเมืองสว่างเด้อครับมีโปรแกรมที่จะไปเที่ยวประเทศจีนอยู่ครับกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์นี่เด้อเดี๋ยวไปเที่ยวเห็นภาพบรรยากาศสวยๆกับสีได้ทายลงให้พี่น้องได้ชมได้เห็นไปกับช่องจำลองเล่นเงินชาแนลเนาะตอนนี้ลงจากรถความเร็วสูงแล้วครับลงมาเลยครับบ๊ายบาย มาถึงหลวงพระบางสถานีหลวงพระบางแล้วค่ะรถไฟลงมาละลายครับ บรรดาคนซีรีส์รายการที่ระดับดีๆทีมงานล่อน้องสาวหรือว่าล่อน้องน้อยหนามารับจากทางรถพักที่โรงแรมเนาะถึงหลวงพระบางเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในด้วยพี่น้องเลย
คือบรรยากาศล่มรถไฟฟ้าความเร็วสูงท่องเที่ยวต่างชาติต่างประเทศหลายประเทศมาเที่ยวที่หลวงพระบางชิปนี้เอาไว้สำเร็จกันเป็นเอาเลยฝากกดติดตามช่องสาวน้อยเมืองสวรรค์ช่องจำลองเมืองแนวขอบคุณครับ สวัสดีครับ